เอาบรรยากาศหิมะหลังบ้านมาฝากค่ะ Oh my god Oh my god หิมะตกหลายคักแน่อยู่สวีเดนบางหลังคา Oh my god ความสูงของหิมะประมาณท่วมหัวเข่านะคะ Oh my god หลายค่ะ